ข่1 ฟองนะคะแล้วก็นำมาตีแล้วก็น้ำตาลค่ะหลังจากนั้นนำน้ำอุ่นมานะคะน้ำอุ่นๆเลยนะคะอุ่นแบบเนี่ยแล้วก็นำไปตีบนหลังจากที่ไข่เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะก็คนเบาๆไล่ฟองอากาศหลังจากนั้นก็ใส่นมใส่เกลือใส่แป้งค่ะคนให้เข้ากันใส่น้ำมะนาวส่วนผสมต่อไปนะคะก็จะมีผงมะพร้าวแห้งนะคะแล้วก็มีถั่ววอลนัทที่โรยซินนามอนไว้นะคะแล้วก็ลูกเกดแห้งค่ะผสมแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เนยนะคะสูตรนี้นะคะสำหรับพิมพ์1 ปอนด์นะคะถ้าใครไม่ใส่พิมพ์1 ปอนด์สามารถใส่โมต่างๆได้ใส่โมซิลิโคนได้ค่ะเลือกตามเราชอบเลยนะคะวันนี้ทำจะใส่โมโดนัทนะคะตัวนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนไม่รู้ว่าจะได้กี่พิมพ์ก็เอาฉีดไว้ก่อนแล้วทีนี้ก็ตักลงที่จริงปกติถ้าเป็นโมอย่างนี้เราใช้ถุงบีบใส่แล้วก็บีบแต่พอดีเขามีเศษแครอทนะคะมีแครอทแล้วก็มีพวกถั่วต่างๆนะคะมีลูกเกดเราก็เลยไม่บีบใส่แค่3 ใน 4นะคะไม่ใส่จนล้นออกมานะคะเพราะขนมเขาต้องขยายตัวเวลาเราอบได้ประมาณ4อยู่ที่ขนาดพิมพ์ที่เราใช้ด้วยนะคะอันนี้ได้4ค่ะไฟนี้เปิดพร้อมวอร์มเตาไว้เรียบร้อยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะนำไปวางในถาดรองอบแล้วก็เอาเข้าอบนะคะเตาร้อนได้ที่แล้วเดี๋ยวเรานำไปเข้าอบเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวครบเวลามาดูกันครบเวลาแล้วนะคะแล้วก็ลองใช้ที่เช็คอะค่ะเช็คดูว่าเขาสุกหรือยังนะคะแล้วก็เอาออกมาจิ้มลงไปเลยค่ะถ้าเนื้อเค้กไม่ติดออกมาก็คือสุกแล้วนะคะ
นี่นะคะได้ละแครอทเค้กเดี๋ยวเราพักให้หายร้อนนะคะแล้วเราก็ค่อยมาตกแต่งค่ะเราจะมาทำในส่วนของครีมนะคะตัวนี้จะเป็นครีมชีสวิปครีมแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะตัวนี้เป็นครีมชีสนะคะเราก็จะตีครีมชีสน้ำตาลไอซิ่งค่ะวิปครีมนะคะเราก็จะได้แบบนี้ตัวนี้จะเป็นครีมนะคะแล้วตัวนี้จะเป็นเค้กแครอทที่เราอบไว้นะคะแครอทค่ะนำมาตัดพยายามทำให้เป็นทรงแครอทนะคะแล้วก็นำตัวเค้กนี้นะคะจุ่มลงไปเลยค่ะถ้ายังไม่เยอะก็จุ่มลงไปอีกก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็นำนะคะลูกแครอทมาวางแล้วก็หาอะไรที่เป็นสีเขียวๆอันนี้จะนำใบโรสแมรี่นะคะมาปักหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะนำเม็ดวอลนัทนะคะถั่ววอลนัทมานะคะแล้วก็จะทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ใครจะใช้ที่บุกก็ได้นะคะบุกก็ได้แต่อย่าไปตำนะคะถ้าตำก็จะแหลกเกินแต่ก็อย่าให้ชิ้นใหญ่มากค่ะเพราะเราจะโรยเดี๋ยวจะไม่สวยเดี๋ยวนำไปโรยนะคะนี่นะคะตอนโรยเราก็จะ